สวนกุหลาบวิทยาลัยเพชรบูรณ์ครับสวนกุหลาบวิทยาลัยเพชรบูรณ์ครับ
ครับพวกเราทีมฟุตบอลโรงเรียนสวาวิไลวิทูลในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษารอบคัดเลือกการแข่งขันเขตที่6ที่จังหวัดตากได้รางวัลชนะเลิศและได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียนนักศึกษารอบประเทศที่จังหวัดขอนแก่นครับฝากด้วยนะครับ